เห็นบ่พี่น้องน้ำนี่นี่น้ำในถังเห็นบ่น้ำแข็ง ทุบไปเลย เห็นว่าเป็นน้ำแข็งแล้วน้ำในถังนี่เนี่ยน้ำพี่น้องอยู่หน้าบ้านน้ำนี่เนี่ยเบิ่งมันร้อยขึ้นนะน้ำแข็งบอกพ่อใหญ่ไปเล่นสกีน้ำได้แล้วสิบอกแล้วเกินพี่น้อง โอ้ยเห็ดแข็งพุ่นน่ะเบิ่งเห็ดเป็นน้ำแข็งพี่น้องย้ายมาเบิ่งเห็ดนางรมบ่มีแต่เห็ดอันนี้ยังก็เห็ดยานี่ล่ะแข็งนั่นน่ะเห็ดยาย้ายบ่เอาดอกย้ายมาซองเบิ่งขอนที่เคยออกเพิ่นกะเอาไปเฮ็ดฟืนน่ะเด้พี่น้องนั่นอยู่หม้องหันพ่อใหญ่ท่าขอนที่เพิ่นออกดีๆอยู่หันเพิ่นเอาไปเฮ็ดฟืนแล้วแม่เฮ็ดนางรมย้ายเลยบ่มีซ้ำอันนี้เพิ่นก็บ่ออกเห็นบ่งามเนาะพี่น้องเบิ่งเฮ็ดยาพี่น้องสันบ่มีย้ายมาหล่อเบิ่งขอนออกมาเบิ่งโอ้ยดึงก็บ่ได้หรอกงามบ่พี่น้องเฮ็ดยาจ้าเบิ่งงามเนาะเป็นสั้นๆตับๆอยู่เบิ่งพี่น้องเฮ็ดนี่หยังคืองามแท้เบิ่งสีม่วงเลยนี่แข็งเฮ็ดก็เด้ออยู่น้ำแข็งอันนั้นก็แม่นเฮ็ดอันนี้หยังก็อันเหลืองๆติเฮ้ยเพิ่นเอิ้นเฮ็ดอันหูหนูเหลืองติเฮ็ดตายเบี้ย พาไปเบิ่งอีกข้อหนึ่งพี่น้องเห็นหมาบ่พี่น้องเพิ่นเอามาออกกำลังกายเห็นบ่มาแถวบ้านยายนี่ล่ะจ้าไปส่องเบิ่งเห็ดนางรมมื้อนี้แดดเห็นบ่พี่น้องแดดดีแต่หนาวอันขาวๆน่ะเห็นบ่รถแดนสิสั่นเนี่ยแดดออกดีแต่หนาวพี่น้องยามเว้นซ้ำนี้ยามขึ้นสิหนาวซ้ำไหนเปียงเริ่มหนาวน้ำแข็งยามเช้าพี่น้องคอนนี่ล่ะเพิ่นเคยออกเฮ็ดนางรมย้ายมาซองเบิ่งสันบ่เห็นก็สิไปซื้อได้ไม้พรมมาถักปีนี้คือสิบ่ออกหรอกพี่น้องเบิ่งแข็งแล้วเด้เป็นน้ำแข็งแล้วยามเช้าเริ่มหนาวเป็นน้ำแข็งปีนี้บ่เห็นมีวี่แววหรอกพี่น้องเฮ็ดนางรมเมื่อออกอยู่แข็งก็เด้อตายบ่ เบิ่งเฮ็ดแข็งพี่น้องเป็นจักดอกพี่น้องปีนี้เฮ็ดนางรมเป็นจักดอกบ่เห็นมีพี่น้องบ่เห็นมีบ่ออกบ่เห็นมียามเว้นหนาวซ้ำนี่เนาะยามขึ้นสิหนาวซ้ำได้เฮ้ยหนาวมีแต่เฮ็ดยาหลายพี่น้องเฮ็ดยาหลายมันแข็งแม่พี่น้องเบิ่งแข็งย่าก็สิเข้าร้านไม้พรมพุ่นแล้วเอ้าคือเห็นอยู่บัดนี้ออกว่าร้ายเฒ่าตายถิ่มเบิดแล้ว พี่น้องโอ้ยเห็นบ่นี่เห็ดนางรมแข็งเห็ดเธอเลยอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่มีเห็นซ้ำนี่ล่ะปลาบ่ออกบ่แม่นเนี่ยเห็นบ่โอ้ยเนาะออกว่าร้ายออกซ้ำนี่ล่ะพี่น้องปีนี้น้ำแข็งจ้าออกก็บ่เป็นหยังจ้าพอกันปีหน้าเฮ็ดนะนางรมเฮ็ดนางรมย่ำแรงหน้าแรงฝนตกใหม่ๆเป็นรุ่นแรกนี่แซ่บเลยพี่น้องเห็นบ่ขอนอื่นเขาเอาไปเฮ็ดพื้นบ่เดี๋ยวอยู่หม่องเดียวนี่ล่ะบ่ทันเอาไปพี่น้องติดหนทาง
รถเรียนระหว่างป่าที่ว่าใบไม้ร่นเบิดแล้วเห็นบ่มื้อนี้มีแดดเด้พี่น้องเห็นบ่แดดอยู่กันหนาวพ่อใหญ่ถ่ายยายสิไปต่อเขาร้านไม้พุ่มไปซื้อไรละโอ้ยหนาวร้ายเว้าบ่ถึกเว้าบ่เถือก สิเขาร้านไม้พุ่มเห็นได้ไม้พุ่มมันถึกพี่น้องลดราคาสิไปเบิ่งไปพี่น้องเบิ่งเฮ็ดพี่น้องอุ้ยโอ้ยเฮ็ดตาเบียยายทายเบิ่งมาพอเฮ็ดตาเบียเบิ่งแข้งตายพวกแข้งกระเดือ เออเห็นนะเห็นน่ะเพิ่นแข้งโอ้ยนอพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องขาวๆน้ำแข้งนี่น่ะเห็นบ่พี่น้องอันขาวๆนี่เก็ดน้ำหิมะเอ้ยบ่แม่นหิมะบ่ทันตกพี่น้องฝรั่งเศสฟังย้ายบ่ทันได้ตกเห็นบ่ขาวแม่นเบิดเก็ดน้ำแข็งเห็นบ่มื้อนี้แดดออกยามเว้นหนาวส่ำนี่ยามคืนสิหนาวส่ำใดเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งขาวแม่นเบิดเด้ไปต่อพี่น้องไปหาเบิ่งเฮ็ดแล้วบ่มีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนางร่มย้ายหนาวยายเป็นคนขี้หนาวอันตะคริวสิกินอันตีนยายคือตะกี้เนาะเก็บแอวขึ้นแอวยายเลยบ่รอซ้ำบ่มีหนาวแล้วจ้า หนาวแล้วพี่น้องเห็นแดดอยู่ก็หนาวสิพาเขาไปร้านไม้พรมงามบ่พี่น้องวิวช่วงมีใบใหม่กับบ่มีใบใหม่มื้อนี้แดดงามพี่น้องแดดสวยแดดงามพี่น้องเบิ่งน้ำอุ้ย น้ำเป็นน้ำแข็งแม่เบิ่งน้ำเป็นน้ำแข็งเห็นแล้วขาวๆพวกแม่นบอกพ่อใหญ่ไปเล่นสกีน้ำแข็งแน่นะเห็นบ่กลางทุ่งกลางทงย้ายอยู่เขตชนบทพี่น้องอากาศเมืองหนาวเป็นจังซี่ล่ะเห็นบ่น้ำเด้นี่น้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งหิมะบ่ทันตกพี่น้องแถวทางย้ายแต่เย็นจัดถึงเป็นน้ำแข็งพี่น้องเห็นบ่ขาวๆนั่นน้ำเด้ฝนตกเราเพิ่นเย็นมาแล้วเพิ่นเป็นน้ำแข็งท่ายพี่น้องเบิ่งเริ่มหนาวจัดแล้วพี่น้องเอ้ยคือสิออกไปยากอยู่ดอกยายเป็นคนขี้หนาว หาแนวอื่นให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเบิ่งวิวบรรยากาศพี่น้องตามชนบท
ชนบทย่าอยู่อั่นเขตชนบทพี่น้องบ่ได้อยู่ในเมืองแตะกี้ได้อยู่ในเมืองอยู่แต่พาได้กลับพ่อใหญ่ย่าอยู่มาเขตชนบทพี่น้องคือหมู่บ้านคือเฮาจังซี่ล่ะเป็นหมู่บ้านคือเฮาชนบทมื้อนี้แดดดีแต่ก็หนาวพี่น้องย่ายก็สิลาพี่น้องไปซ้ำนี้แล้วจ้าพอกันคลิปใหม่จ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย